รนูนาฮิเรสวัสดีครับ ชาวไทยสารแนทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังขอคารวะครับถ้าพูดถึงเสือสมิงทุกคนเมื่อฟังแล้วก็จะคิดกันไปหลายอย่างมันจะมีจริงหรือแล้วมีเกิดขึ้นได้อย่างไรน่ากลัวแค่ไหนผมมีเรื่องเกี่ยวกับเสือสมิงมาเล่าให้ฟังนะครับผู้เฒ่าเล่าให้ผมฟังว่าสมัยตอนที่ท่านยังเด็กในสมัยนั้นในหมู่บ้านของท่านจะนิยมเล่นของกันแต่ของในสมัยท่านยังเด็กนั้นถ้าปล่อยไปทำร้ายใครต้องมีเจ็บหนักหรือตายกันเลยก็มีครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่ตายเพราะคนที่เจ็บก็จะให้พาไปหาคนที่ทำถ้าแค่ลองกันก็จะแก้ให้และขอโทษขอโพยกันไปไม่ได้คิดอาฆาตเคืองแค้นกันนะครับแม้แต่ตอนไปจีบสาวถ้าบังเอิญชอบคนเดียวกันก็ต้องลองกันครับใครดีใครได้ผู้เฒ่าบอกว่าตอนไปจีบสาวหนุ่มจะนั่งอยู่ตรงชานแล้วก็พูดคุยกับหญิงสาวที่นั่งอยู่หน้าประตูบ้านแล้วคุยกันเสียงดังไม่ได้ไปแอบจูจีกันนะครับจะเป็นแบบนี้ทุกบ้านที่มีลูกสาวและตอนไปจีบสาวจะไปตอนกลางคืนครับเพราะกลางวันหนุ่มๆจะต้องไปทำงานจนมีคำพูดที่ว่าถ้าหนุ่มไหนมือนิ่มก็อย่าหวังได้ลูกสาวไปครองเพราะในสมัยนั้นต้องจับจอบเสียมไถคราดทำนาทำสวนมือหนุ่มๆที่ขยันทำงานก็จะด้านแข็งเป็นธรรมดาครับในสมัยนั้นหนุ่มก็จะเสาะแสวงหาอาจารย์ผู้มีอาคมขลังซึ่งก็มีมากมายแล้วแต่ตัวเองชอบแบบไหนก็เรียนแบบนั้นครับหนุ่มข่าเขาจะเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยพูดค่อยจากับใครแต่ขยันทำการทำงานเพื่อนฝูงก็ไม่ค่อยจะมีเพราะเขาอยู่กับยาย2 คนพ่อแม่ของเขาเสียชีวิตไปเพราะไข้ป่าตั้งแต่เขายังอายุได้12 ขวบครับเขาก็อยู่กับยาย2 คนมาจนโตเป็นหนุ่มย่าง22แล้วเมื่อเป็นหนุ่มเขาก็เริ่มชอบสาวและสาวที่เขาชอบก็ด้านเป็นดาวหมู่บ้านซะงั้นเธอชื่อละออครับดังนั้นหนุ่มๆที่เป็นคู่แข่งของข้าจึงมีมากมายทั้งรวยดีมีจนตามจีบสาวเจ้าจนอย่าว่าแต่หัวกระไดไม่แห้งเลยครับหัวกระไดบ้านไม่หักก็บุญเท่าไหร่ในสมัยนั้นคนที่เล่นของใช่มีแต่ผู้ชายนะครับผู้หญิงก็ใช่ย่อยซะเมื่อไหร่และสาวละออก็หนึ่งในนั้นเพราะเธอคือลูกสาวของนายฮ้อยขายควายครับพ่อเธอจะต้องนำควายไปขายในจังหวัดหรือต่างจังหวัดถ้าไม่มีดีจริงก็เป็นนายฮ้อยในสมัยนั้นไม่ได้ครับเมื่อเป็นลูกสาวนายฮ้อยแล้วนี่จะเป็นสาวชาวบ้านแบบธรรมดาได้ยังไงเรื่องนี้คนที่มาจีบสาวละออรู้ซึ้งถึงหัวใจกันทุกคนเพราะคนที่มาจีบละออถ้าใครขอไฟมาต่อบุหรี่สมัยนั้นไม่ได้มีไฟแช็กนะครับ
มีแต่ไม้ขีดไฟแต่ถ้ามีฐานะหน่อยก็จะใช้ไฟคล้ายไฟแช็กซิปโป้ครับแต่เป็นแบบธรรมดาที่ใช้น้ำมันคล้ายๆน้ำมันจักรครับเทใส่นุ่นแล้วยัดไว้ในส่วนที่เป็นไส้แล้วยัดไว้ข้างในส่วนไส้นี่น่าจะมีมาขายหรือบางทีก็ใช้นุ่นหมุนให้เป็นเส้นแล้วยัดใส่ไส้แทนครับสาวละออเวลาที่หนุ่มขอไฟจุดบุหรี่เธอจะเดินเข้าครัวแล้วหยิบเอาถ่านไฟแดงๆด้วยมือเรียวงามของเธอเดินมาให้หนุ่มครับถ้าหนุ่มไหนอ่อนด๋อยก็ลงเรือนไปครับถ้าหนุ่มไหนหยิบเอาถ่านไฟไปจากมือเธอได้ก็ผ่านขั้นแรกของการพิจารณาครับ2 ทุ่มคืนนี้หนุ่มขาก็เดินไปที่บ้านสาวเจ้าแต่ต้องรอเดินไปเดินมาหน้าบ้านสาวเพราะมีหนุ่มคนอื่นนั่งคุยอยู่ก่อนแล้วต้องรอตามคิวครับไม่นานหนุ่มคนนั้นก็เดินลงมาจากเรือนด้วยความผิดหวังเขาเป็นหนุ่มต่างหมู่บ้านครับเขาไม่รู้ว่าการพิจารณาของสาวเจ้าด่านแรกคือถ่านไฟครับแล้วเขาก็ไม่ผ่านเลยต้องกลับออกจากบ้านอะคาเดมี่ไปครับหนุ่มขาก็สบโอกาสรีบขึ้นไปนั่งบนนอกชานทันทีข่ามาจีบละอออยู่หลายครั้งแล้วเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดหน้าตาคมเข้มหล่อไม่แพ้ใครในหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ร่างกายกำยำล่ำสันเพราะมันขยันทำงานและมีน้ำใจเป็นเลิศครับแต่สาวละออยังไม่ได้ทดสอบด่านแรกเพราะไม่สบโอกาสขาไม่ดูดบุหรี่ครับเห็นไหมครับข้อดีของการไม่ดูดบุหรี่ละออจึงทดสอบไม่ได้แต่เหมือนวันนี้โชคจะเข้าข้างละออหรืออย่างไรไม่รู้จู่ๆพ่อผู้ใหญ่กับไอ้เหิมก็เดินขึ้นเรือนมาบอกว่ามีธุระคุยกับพ่อและแม่ของละออสมัยก่อนเวลาผู้ใหญ่คุยกันเด็กต้องแยกออกไปรวมกันอีกทางหนึ่งครับหลังจากที่หาน้ำหาท่าให้พ่อผู้ใหญ่แล้วละออก็ต้องมานั่งอยู่ตรงชานบ้านและ2 หนุ่มก็นั่งอยู่นอกชานแถวครัวไฟบ้านในสมัยนั้นหลายหลังขึ้นบันไดมาจะเป็นครัวไฟครับแล้วเดินขึ้นไปอีกหน่อยจึงจะเป็นชานบ้านซึ่งชานบ้านจะทำไว้แบบกว้างขวางเพื่อเอาไว้รับแขกในหมู่บ้านครับไอ้เหิมเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านฐานะค่อนข้างดีร่างกายสันทัดหน้าตาหล่อเหลาเอาการสาวๆแถวบ้านก็หมายตาไอ้เหิมหลายคนแต่ไอ้เหิมก็สนใจแต่ละออเท่านั้นตอนนี้ไอ้ขาเจอคู่แข่งสำคัญซะแล้วในหมู่บ้านของผมหรือใกล้เคียงในสมัยก่อนผู้ใหญ่บ้านหรือลูกหลานผู้ใหญ่บ้านไม่ได้เกะกะเกเรนะครับเพราะคนที่ชาวบ้านจะยกย่องให้เป็นผู้ใหญ่บ้านจะเป็นคนที่มีความสามารถมีน้ำใจเป็นคนดีครับและลูกหลานก็ต้องช่วยพ่อหรือเอาหน้าเอาตาพ่อแม่ไว้คนสมัยก่อนจะเกรงกลัวผู้หลักผู้ใหญ่หรือเชื่อฟังพ่อแม่เป็นอย่างมากครับอันนี้จากที่ผมเห็นในหมู่บ้านของผมในสมัยที่ผมเป็นเด็กนะครับแต่ด้วยความที่จะเอาชนะใจสาวเรื่องนี้แพ้ไม่ได้จะเสียเชิงไอ้เหิมเลยบอกว่าอยากได้ไฟมาจุดบุหรี่สาวละออก็ยิ้มและเดินเข้าไปที่ครัวไฟ
หยิบเอาถ่านไฟแดงๆจากเตาออกมาก้อนหนึ่งใหญ่ประมาณกำปั้นเด็กได้ครับบางท่านอาจจะสงสัยว่าถ่านไฟจะมีตลอดเลยเหรอขอบอกว่าตลอดคืนเลยครับเตาไฟสมัยก่อนจะใช้แผ่นโลหะหรือสังกะสีมาวางไว้บนครัวไฟครับทำไม้เป็นข้อกั้นไว้มุมหนึ่งที่คิดว่าปลอดภัยแล้วใช้ดินมาเทแบบหนาๆเพื่อจะได้ก่อไฟตรงดินที่ทับไว้กับสังกะสีแล้วใช้หิน3 ก้อนมาวางเป็นก้อนเศร้าสำหรับตั้งหม้อแกงครับหรือเอาไว้ทำกับข้าวแล้วฟืนที่ใช้จะเป็นฟืนแบบท่อนใหญ่ๆเลยก่อไว้ทั้งคืนก็ไม่มอดหมดที่ใช้ฟืนท่อนใหญ่เพราะคนสมัยก่อนจะนิยมต้มสมุนไพรไว้ดื่มกินกันครับเมื่อได้ถ่านไฟแดงๆละออก็ยื่นให้เหิมทันทีเหิมก็ยิ้มแล้วหยิบมาจุดบุหรี่ดูดหน้าตาเฉยสาวก็ยิ้มให้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่จู่ๆไอ้เหิมที่ต้องการจะกำจัดคู่แข่งอยู่แล้วก็ยื่นถ่านไฟแดงๆนั้นไปให้หนุ่มข่าทันทีข่าจ้องมองถ่านไฟแดงๆในมือของเหิมและมองหน้าเหิมที่กำลังยิ้มแบบผู้มีชัยชนะเพราะถ้าไม่รับไปก็ต้องตกรอบแรกไปซะเหิมคิดและยิ้มเยาะในใบหน้าไม่นานใบหน้าที่ยิ้มเยาะของเหิมก็ต้องหุบลงและเปลี่ยนเป็นซีดเผือดไปแทนเมื่อข่าเอื้อมมือมาหยิบก้อนถ่านแดงๆนั้นไปถือไว้ในมือก่อนจะยกขึ้นยัดเข้าปากตัวเองแล้วเคี้ยวหนับกินหน้าตาเฉยละออมองข่าด้วยความทึ่งและยิ้มออกมาน้อยๆเหตุการณ์นี้ก็ลือกันไปทั่วหมู่บ้านเลยครับไอ้เหิมเลยไปเล่าให้พ่อมันฟังพ่อผู้ใหญ่เลยบอกว่าเอาไงมึงรักนางละออมันจริงไหมถ้างั้นกูจะช่วยมึงละกันแต่ถ้าไม่สำเร็จก็อย่าว่ากันนะไอ้เหิมพยักหน้ารับคืนนั้นที่บ้านของข้าพอค่ำมันก็บอกยายว่ายายขัดบ้านดีๆนะครับผมจะไปหาละออคนสมัยก่อนเวลาที่ลูกหลานจะไปจีบสาวก็จะเข้าใจกันครับมันเป็นcultureประเพณีของหมู่บ้านครับเมื่อไอ้ข่าเดินมาได้สักพักมันก็ได้ยินเสียงตุบตุบเหมือนมีอะไรมาหล่นตรงหน้าของมันหยุดมองแล้วก็ไม่สนใจเดินผ่านไปแต่พอผ่านจุดนั้นไปได้ไม่นานเสียงตุบตุบนั้นก็ดังตามหลังมันมาไอ้เหิมหยุดและหันหลังไปมองแล้วมันก็ตวาดขึ้นมาดังๆว่ามึงมาทางไหนมึงไปทางนั้นมึงรู้นะว่ากูเป็นใครสิ้นเสียงไอ้ข่าก็มีสายลมกันโชกมาอย่างแรงเสียงนั้นก็กลิ้งตุบตุบตุบหายเข้าไปในป่าทันทีเมื่อถึงบ้านสาวละออข้าก็นั่งพูดคุยกันเป็นปกติเพราะตอนนี้รู้แล้วว่าละออมีใจให้ตัวเองเกินร้อยจู่ๆก็มีเสียงเอะอะดังเข้ามาจากหน้าบ้านเสียงนั้นเป็นเสียงของไอ้เหิมพวกชาวบ้าน 4-5 คนกำลังแบกหามผู้ใหญ่บ้านมาเมื่อมาถึงเรือนไอ้เหิมก็แบกหามผู้ใหญ่ขึ้นมาบนเรือนแบบทุลักทุเลแล้วมันก็พูดขึ้นว่าไอ้ข่าช่วยพ่อกูเร็วๆสภาพของพ่อผู้ใหญ่ร้องโอดโอย
เอามือกุมท้องไว้แน่นเหมือนปวดท้องจนจะทนไม่ไหวดิ้นทุรนทุรายไอ้ขามองไปที่พ่อผู้ใหญ่นั่งคุกเข่าลงแล้วพูดว่าฉันขอโทษนะพ่อผู้ใหญ่ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นของพ่อผู้ใหญ่ครับพูดจบไอ้ขาก็ถอดเอาสร้อยที่มันห้อยคออยู่ออกมาสิ่งที่มันห้อยคอก็คือเขี้ยวของสัตว์อะไรชนิดหนึ่งเป็นสีขาวใหญ่ประมาณนิ้วก้อยยาว2 นิ้วกว่าออกมาแล้วพนมมือสวดคาถาอยู่ครู่เอาไปกดที่ท้องของผู้ใหญ่เบาๆลากขึ้นมาหาคอพอลากมาได้ถึงคอพ่อผู้ใหญ่ก็ก้มหน้าอ้วกเอาของเหลวสีดำสีแดงปนกันไปหมดปนไปด้วยเศษกระดูกเล็กๆเหมือนกระดูกไก่ออกมามากมายพ่อผู้ใหญ่อ้วกอยู่นานจนหมดไส้หมดพุงก็พูดขึ้นว่าขอบใจว่ะไอ้ขาจริงๆแล้วในสมัยนั้นนะครับการลองของกันแบบนี้มีให้เห็นเป็นประจำแต่ใครแพ้แล้วก็แค่ยอมแพ้กันไปก็จบเรื่องครับเพราะถ้าไอ้ขามันแพ้พ่อผู้ใหญ่ก็ไม่ได้กะเอาถึงตายคือแพ้แล้วถอยห่างประมาณนี้ครับเป็นเหมือนชนะได้แพ้หลีกก็จบเรื่องกันในที่สุดไอ้ขาก็ได้แต่งงานกับสาวสวยประจำหมู่บ้านสาวละออยู่กินกันเป็นผัวเมียภรรยาที่รักกันมากที่สุดครับหาอยู่หากินกันไปวันๆตามแบบชนบทไทยสมัยก่อนแล้วอยู่มาวันหนึ่งความลับอันแสนลึกล้ำของไอ้ข่าก็ถึงเวลาที่จะต้องเผยให้คนรู้ในสิ่งที่มันเป็นครับคนในหมู่บ้านผมและใกล้เคียงในสมัยก่อนเวลาเลี้ยงวัวควายจะต้อนขึ้นไปเลี้ยงในป่าแถวเชิงเขาใกล้ๆหมู่บ้านครับห่างออกไปประมาณ 3-4 โลแล้วปล่อยให้มันกินหญ้าและนอนอยู่ในป่า 3-4 วันชาวบ้านที่เอาวัวเอาควายไปปล่อยเลี้ยงไว้บริเวณป่าเชิงเขาก็จะพากันขึ้นไปต้อนวัวควายกลับหมู่บ้านสักครั้งหนึ่งแล้วก็จะเอาไปปล่อยเลี้ยงไว้อีกครับวันนี้พ่อผู้ใหญ่ละอและพ่อรวมทั้งไอ้ข่ากับชาวบ้านอีก 5-6 คนก็จะขึ้นไปต้อนวัวกลับหมู่บ้านแล้วอีก 2-3 วันก็จะต้อนกลับมาไว้ในป่าเชิงเขาอีกขณะที่ทุกคนกำลังเดินกันมาเป็นกลุ่มจู่ๆพุ่มไม้ข้างหน้าห่างไม่เกิน10 เมตรก็มีกระทิงตัวใหญ่มหึมาน่าจะเป็นกระทิงโทนครับมันพุ่งเข้าใส่กลุ่มคนที่กำลังเดินมาด้วยความดุร้ายหมายชีวิตทุกคนการเอาชีวิตรอดในป่ามีอยู่แล้วกระโจนหลบออกไปข้างทางเกือบพร้อมกันไอ้ข่าผลักละอล้มลงไปในพงหญ้าตัวเองก็กระโจนหลบไปอีกทางหนึ่งแต่พ่อของละอพุ่งไปกระแทกกับหินอย่างแรงครับกระทิงโทนวิ่งฝ่ากระโจนไปตามแรงส่งของมันพลาดเหยื่อที่มันตั้งใจหมายเอาเขาเสียบทะลุอกไปมันก็หยุดและหวนกลับมาทันทีเป้าหมายของมันตอนนี้คือละอกับพ่อซึ่งตอนนี้อยู่ใกล้มันที่สุดละอมัวแต่วิ่งไปพยุงพ่อของเธอซึ่งล้มเสียหลักหัวกระแทกหินเลือดไหลอาบหน้าอยู่กระทิงที่กระโจนเข้ามายังกับพายุห่างจากเธอกับพ่อไม่ถึง5 เมตร
ทุกคนหัวใจเต้นระทึกยังไงคงต้องตายแน่เธอคิดเธอเอาร่างบอบบางของเธอบังพ่อที่กำลังบาดเจ็บไว้และจ้องเขม็งไปที่กระทิงโทนตัวนั้นอย่างไม่กระพริบตาจู่ๆทุกคนก็ได้ยินเสียงของไอ้ขาร้องออกมาว่าหลบไปแล้วก็มีเสียงโห่ขู่คำรามของเสือใหญ่เสียงนั้นดังมาจากไอ้ขานั่นเองมันกระโจนเข้าใส่กระทิงตัวนั้นแล้วกลายร่างเป็นเสือโคร่งตัวมหึมา8-9 ศอกได้ตัวของมันเกือบเท่าวัวรุ่นๆเลยทีเดียวครับเสือโคร่งตัวนั้นกระโดดเข้าขย้ำคอของวัวกระทิงโทนในขณะที่มันกำลังจะพุ่งเข้าใส่ละออกับพ่อทำให้มันเสียหลักล้มเฉออกไปข้างทางทันทีเสือที่กระโจนเข้าขย้ำคอของมันก็หลุดกระเด็นกลิ้งไปทางพงหญ้าข้างทางเสือธรรมดาว่าร้ายแล้วแต่นี่เป็นเสืออาคมมันทั้งเร็วทั้งมีพลังและฉลาดมันไม่ยอมให้วัวกระทิงทันได้ลุกขึ้นมามันกระโจนขึ้นคล่อมร่างของกระทิงที่ยังนอนตะแคงอยู่ตะปบขย้ำคอของกระทิงเคราะห์ร้ายแบบไม่ปล่อยเลยครับกระทิงพยายามดิ้นสะบัดแต่ยิ่งดิ้นคมเขี้ยวยิ่งฝังลึกไม่นานมันก็แน่นิ่งสิ้นใจตายไปเสือโคร่งไอ้ขาผละออกจากร่างของกระทิงแล้วขู่คำรามไปจนก้องป่าแล้วก็กระโจนหายเข้าไปในป่าทึบอย่างรวดเร็วทุกคนที่มองเห็นเหตุการณ์พากันตกใจเสียขวัญเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าเห็นได้อย่างถนัดชัดเจนไอ้ขาเป็นเสือชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นละออยืนตะลึงสักพักก็คุกเข่าลงร้องไห้สะอึกสะอื้นพ่อมองดูลูกสาวด้วยความสงสารเอามือไปจับหัวแล้วพูดว่าเดี๋ยวมันต้องกลับมาแล้วพยุงลูกสาวขึ้นยืนพ่อผู้ใหญ่สั่งให้ทุกคนแร่เนื้อกระทิงนำกลับหมู่บ้านแจกจ่ายกันกินเป็นอาหารแล้วสั่งต่อว่าพรุ่งนี้เราค่อยเข้าไปต้อนวัวกลับวันนี้เกิดเรื่องไม่ดีพอทุกคนแร่เนื้อกระทิงเสร็จก็พากันกลับหมู่บ้านและชวนคนในหมู่บ้านมาขนเอาเนื้อหนังเขาส่วนที่เหลือที่เอากลับไปไม่ได้คืนนี้ละออไปนอนกับยายของข้าเธอนั่งกอดเข่าร้องไห้ยายก็ไม่รู้จะพูดยังไงบอกให้เข้านอนเถอะแล้วค่อยปรึกษากันว่าจะเอายังไงเธอนอนร้องไห้จนเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ยายกำลังก่อไฟนึ่งข้าวเธอเลยลุกขึ้นไปช่วยและทำกับข้าวเพื่อที่จะไปวัดและปรึกษากับหลวงปู่พ่อแม่ของละออและคนที่เห็นเหตุการณ์ก็ชวนกันไปวัดด้วยและเตรียมตัวกันตั้งแต่เช้าเมื่อมาถึงวัดก็เห็นหลวงปู่ท่านกำลังพรมน้ำมนต์ให้ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งทุกคนเห็นไม่ถนัดเพราะหลวงปู่บังอยู่ครึ่งตัวพอละออเดินผ่านพ้นหลวงปู่ไปเธอก็ร้องขึ้นมาอย่างดังว่าพี่คาขันข้าวแทบร่วงลงไปกับพื้นเธอยืนร้องไห้ด้วยความยินดีจนแม่เข้ามากอดบอกให้สงบเพราะนี่เป็นเขตของสงฆ์หลวงปู่บอกทุกคนว่าเมื่อคืนขณะเดินจงกรมอยู่
ได้ยินเสียงเสือโคร่งตัวหนึ่งคำรามอยู่ในป่าท้ายวัดและเดินเข้ามาขวางทางจงกรมของท่านแล้วหมอบลงคำรามเบาๆในลำคอท่านเพ่งดูอยู่ครู่ก็เลยรู้ว่าเสือตัวนี้ไม่ใช่เสือป่าเป็นคนจำแรงกายมาแล้วคืนร่างไม่ได้เพราะทำปาณาติบาตท่านเลยแก้ให้ด้วยดินเสกสมัยนั้นเรียกธรณีเสกครับพระที่ท่านมีบารมีสูงและมีตบะฌานแก่กล้าท่านสามารถทำได้ครับเมื่อเสกดินแล้วนำไปโปรยใส่ตัวเสือสักพักก็คืนร่างเป็นคนครับในสมัยนั้นการเล่นของเล่นวิชาเป็นเหมือนของธรรมดาดังนั้นการกลายร่างเป็นเสือของไอ้ข่าก็ไม่ได้ทำให้ชาวบ้านรังเกียจนะครับเพราะพ่อของละออที่เป็นนายห้อยใหญ่เล่าให้ชาวบ้านฟังว่าการที่ครูบาอาจารย์จะถ่ายทอดวิชาแปลงร่างเป็นเสือเป็นหมีหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่จิตใจของคนคนนั้นจะต้องดีสูงส่งมีพลังจิตที่แม่นมั่นถ้าไม่เช่นนั้นแล้วท่านจะไม่มีทางถ่ายทอดวิชาให้เป็นอันขาดและวิชาแปลงกายแปลงร่างนี้ใช่ว่าจะทำกันได้ทุกคนคนที่ฝึกจะต้องมีสมาธิเป็นเลิศแถมจิตใจต้องเข้มแข็งอดทนในการฝึกเป็นอย่างมากไอ้ข่าก็เป็นคนดีคนหนึ่งมันก็ไม่เคยทำร้ายใครเลยแม้แต่คนเดียวและที่สำคัญที่สุดนะครับคนที่สอนวิชาอาคมต่างๆให้ไอ้ข่าก็คือหลวงปู่นั่นเองครับพอผมกับไอ้ชาฟังจบไอ้ชาก็พูดกับผมว่ากูจะไปเรียนวิชากับหลวงตาต้องมีวิชาแปลงร่างแน่ๆผมมองหน้ามันแล้วทอดถอนใจท่านผู้ฟังเคยฟังเรื่องเล่าของเสือสมิงไหมครับหรือเคยเจอมากับตัวไหมถ้าเคยแชร์ประสบการณ์ได้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ